สวัสดีค่ะวันนี้คุณจะพามาดูดอกเพชฌฆาตกันนะคะไม่รู้เรียกว่าอะไรคือดอกที่เกิดตรงกลางของต้นซึ่งอาจจะทำให้ต้นแม่ตายได้นะคะโดยทั่วไปแล้วกิ่งดอกจะแทงออกมาระหว่างใบแบบนี้นะคะเห็นมดวิ่งอยู่ตรงบริเวณดอกไหมคะแสดงว่าตรงนั้นมีเพลี้ยนะเห็นไหมคะตรงนี้มีเพลี้ยตัวเล็กๆสีดำ ถ้าเห็นมดตรงไหนนะคะสันนิษฐานว่าดอกตรงนั้นเนี่ยจะมีเพลี้ยก็เด็ดออกเลยนะคะมดกับเพลี้ยเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาศัยอยู่ด้วยกันนะเป็นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันของสิ่งมีชีวิต2ชนิดมดจะทำหน้าที่เป็นการป้องกันให้เพลี้ยนะคะเพื่อไม่ให้มีอะไรมากินเพลี้ยได้ส่วนเพลี้ยเนี่ยก็เป็นตัวผลิตอาหารให้กับมดนะคะจะเป็นน้ำใสๆเหนียวๆจะมีน้ำตาลอยู่ซึ่งจะเป็นตัวให้พลังงานกับมดนะคะ ต้นที่มีดอกบางต้นก็ไม่มีเพลี้ยนะคะ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลือกว่าจะไปอยู่ต้นไหนยังไง ต้นนี้ก็กำลังมีกิ่งดอกเล็กๆนะคะ บางทีเล็กไปแล้วมันจะดึงออกไม่ถนัดคุณก็จะปล่อยให้มันโตอีกนิดนึง ต้นนี้ที่คุณเด็ดกิ่งดอกออกไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมมดยังอยู่เต็มเลยคงกำลังจะพยายามตามหากันอยู่นะคะว่าอาหารฉันหายไปไหนใครเอาไป ต้นนี้คุณเพิ่งเด็ดกิ่งดอกไปไม่นานนะคะ เห็นรอยที่เด็ดเป็นสีดำหมดอยู่เลยนะคะ น้องเขาชื่อ Echeveria peacocki va secunda นะคะ สวยมากยังไม่ยอมมีลูกเลย บางต้นคุณก็ปล่อยดอกไว้นะ คือถ้าไม่เห็นเพลี้ยเนี่ยก็อาจจะปล่อยไว้อยู่ มีเพลี้ยเมื่อไหร่ก็จะเด็ดเมื่อนั้น แต่บางต้นเนี่ยรู้เลยว่าเพลี้ยต้องมาแน่ๆคุณก็จะเด็ดตั้งแต่ที่กิ่งดอกโผล่ออกมาเลย ต้นนี้ดูแล้วก็ยังไม่มีเพลี้ยนะคะ คุณจะเก็บใบตรงกิ่งเอาไปวาง ต่อไปเรามาดูต้นที่มีลักษณะดอกของการเป็นดอกเพชฌฆาตกันนะคะ คุณไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเรียกว่าอะไรนะคะ แต่มันจะมีลักษณะของการมีดอกตรงใจกลางของต้นแบบนี้ ซึ่งอาจจะทำให้ต้นแม่ตายหลังจากที่บานดอกแล้วได้นะคะ แต่ไม่ตายทุกต้นนะแล้วแต่สายพันธุ์ ตรงนี้มีหน่อเล็กๆโผล่มาตรงระหว่างใบนะคะ เห็นไหม คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้นแม่ต้นนี้จะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้ Echeveria elegans เนี่ยทรงสวยมากเลยนะคะ กลมเลยอะดอกใหญ่นะเนี่ยเทียบกับมือคุณก็พอๆกันเลย3 เดือนต่อมานะคะ กิ่งดอกที่เราเห็นนั้นตอนนี้ยาวออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีหน่อใหม่แทงออกมาอีก3 หน่อค่ะ กิ่งดอกกับหน่อมีความต่างกันนะคะ กิ่งดอกเนี่ยจะมีใบที่เล็กกว่า ส่วนหน่อเนี่ยจะใหญ่กว่า ทุกคนดูที่ดอกนะคะ จะมีมดวนเวียนอยู่นะ ตรงนี้มีเพลี้ยดำนะคะ เดี๋ยวจะต้องเด็ดออกแล้ว2 อาทิตย์ต่อมาค่ะ ตอนนี้หน่อเริ่มโตแล้วนะคะ ส่วนใบที่ก้านดอกเราก็เก็บไปวางใบขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ใช้วิธีเดียวกันกับการวางใบทั่วๆไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจวางใบตามวิธีที่คุณใช้ก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ นี่นะคะเป็นใบจากก้านดอกที่คุณวางเอาไว้ ใช้เวลาประมาณ3 เดือน ต้นไม่ใหญ่ค่ะต้นเล็กมากเลยเห็นไหมอันนี้คือใบเขาแห้งแล้วนะคะต้นนี้ใบแม่หลุดออกแล้วนะคะกระจิตเดียวเองเอาไปปลูกได้เลยนะวาร์ปมาที่ภาพปัจจุบันนะคะตอนนี้3 หน่อนี้คือโตเต็มที่แล้วนะคะสรุปแล้วต้นแม่เขาก็ไม่ตายนะคุณไปหาข้อมูลดูเขาบอกว่า Echeveria เนี่ยไม่ใช่พันธุ์ที่จะตายเวลาที่ออกดอกนะคะแม้ว่าบางทีกิ่งดอกจะออกมาตรงกึ่งกลางของต้นก็ตาม
สายพันธุ์ที่จะตายเวลาที่มีดอกตรงกึ่งกลางของลำต้นนะคะก็คือพวกอากาเวเซมเพอร์วีวุมแล้วก็เอโอเนียมก่อนที่ต้นแม่จะตายเขาก็จะผลิตลูกออกมาเยอะแยะเลยนะคะเพื่อสืบสายพันธุ์ต่อไปวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากที่ดูวิดีโอแล้วก็กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ